วัสดีครับอยู่ช่องหลานกูดันครับวันนี้มาชม70ครับ70พัทของทีมงานอุ้มทองครับทางอำเภอกาบเชิงครับโรงงาน2 คันครับวันนี้ก็จะเป็น70ครับ2 คันครับก็แต่งสเต็ปใช้งานครับเกี่ยวดันครับคอสปริงก็แต่งสเต็ปใช้งานครับเกี่ยวดันครับแล้วก็คอสปริงครับ2 อย่างตู้เดิมครับคอเดิมก็ซื้อมา3 ปีครับเสียท็อปดินค่อนข้างหล่มครับนี่รถใหญ่ลงไม่ได้ครับแบบนี้ลงได้แต่รถเล็กครับค่อนข้างเร็วครับคุยกับเจ้าของนาครับบอกว่าข้าวสวยกว่าทุกปีครับปีนี้นี่ครับค่อนข้างหลงครับ
แปลงนี้มีต่อครับ เจ้าของปักธงไว้ครับว่ามีต่อครับ ก็ถ้าชนต่อครับเจ้าของนารับผิดชอบโอ้จะจมเกี่ยวสวยครับ ก็ไปเรื่อยๆครับ ไม่ถือว่าเร็วครับประมาณนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามช่องหลานผู้ดันครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับ โอกาสหน้าพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ